รงไหนที่150อ่ะไม่อยู่ตรงนี้แต่บางทีเดี๋ยวก็ตัวตัวยังเล็กอยู่ก็ประมาณนี้นะหมายถึงเครื่องมันไม่ได้ไวแล้วของหมอแต่เมื่อกี้ต้อง150เลยก็เนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นเลื่อนนี่ไงฮัลโหล